สวัสดีครับคลิปนี้จะแนะนำวิธีทำความสะอาดม้วนวิดีโอเทปนะครับอันนี้จะเป็นการทำความสะอาดในตัวม้วนวิดีโอเลยสิ่งที่จะต้องมีในการทำความสะอาดนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ทั่วๆไปนะครับทุกบ้านจะต้องมีแน่ๆเลยนะครับมีอยู่3อย่างอย่างแรกที่จำเป็นต้องมีนะครับก็คือกระดาษทิชชู่นะครับ1แผ่นอย่างที่2นะครับก็คือแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าจะเป็นแบบสเปรย์หรือเป็นแบบขวดก็ได้นะครับมีเอาอย่างไหนก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นในการกรอม้วนวิดีโอนะครับก็คือเครื่องกรอนะครับเครื่องกรอที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือเครื่องกรอรุ่นนี้ครับรุ่นHN85V ของ Hanabishi นะครับเป็นรุ่นคลาสสิกมากที่หาได้ง่ายนะครับสภาพมันอาจจะเยินหน่อยนะครับแต่ว่ามันยังกรอได้อยู่เสียอย่างเดียวคือมันกรอได้ทางเดียวครับคือกรอรีไวด์ได้อย่างเดียวนะครับกรอไปข้างหน้าไม่ได้มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับก่อนที่เราจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ครับเราต้องเตรียมการอย่างแรกนะครับก็ดึงกระดาษทิชชู่มา1แผ่นนะครับจากนั้นก็พับเป็นครึ่งหนึ่งพับครึ่งท่อนอย่างนี้นะครับจากนั้นก็พับเป็นอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับมันจะพับเป็น2 ทบนะครับ2 ทบแล้วก็ให้ใช้กรรไกรนะครับตัดครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับตัดครึ่งหนึ่งมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมพับมาหนึ่งมันก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งเนี่ยครับตัวเนี้ยไปใช้เช็ดทำความสะอาดเทปก่อนที่จะไปทำความสะอาดนะครับก็อยากให้เอาทิชชู่อันนี้ครับพรมด้วยแอลกอฮอล์หมาดๆย้ำนะครับว่าหมาดๆถ้าเป็นแบบสเปรย์เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือฉีดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แอลกอฮอล์ซึมไปทั่วๆแผ่นกระดาษทิชชู่นะครับพยายามอย่าให้มันชุ่มน้ำมากไปเพราะว่าถ้าเอาไปกรอในเส้นเทปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเทปมันจะติดได้นะครับทำให้เนื้อเทปมันเสียหายได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังคือเอาแอลกอฮอล์ฉีดแบบหมาดๆนะครับอาจจะถ้ามันฉ่ำไปก็ผึ่งลมให้แห้งแป๊บหนึ่งหรือว่าสะบัดให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับเอาแค่หมาดๆพอเสร็จแล้วนะครับก็เอาม้วนวิดีโอเทปของเราที่เราจะกรอนะครับเปิดฝาขึ้นมาดันสลักทางด้านขวานิดนึงนะครับเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็หงายม้วนวิดีโอเทปเอาไว้นะครับจะให้ดีก็ต้องหาอะไรมาวางไว้นะครับเพื่อกันไม่ให้มันพับกลับไปเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็เอาทิชชู่ที่พรมไปด้วยแอลกอฮอล์ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับมาสอดเข้าไปนะครับที่ด้านหนึ่งของเส้นวิดีโอเทปนะครับมันอาจจะสอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งพรมแอลกอฮอล์ไปมันก็เลยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะได้ประมาณนี้นะครับให้ตรงกลางของกระดาษทิชชู่นะครับอยู่ตรงเส้นเทปกับพอดีแบบนี้นะครับพับเนี่ยให้เหลือที่ตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับอย่าพับแนบสนิทเลยเพราะว่ามันจะทำให้เทปฝืดมากเวลากรอไม่ไปนะครับเหลือที่ไว้ให้เขานิดนึงแบบนี้นะครับแล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะครับกลับเข้ามาอย่างนี้พยายามอย่าให้มันแนบสนิทขอบเทปมากไปเพราะว่าเดี๋ยวเทปมันจะติดเวลากรอนะครับเอาให้มันหลวมๆนิดนึงนี้นะครับแล้วก็ลองดูซิว่าความกว้างของทิชชู่เนี่ยมันกว้างล้นขอบม้วนวิดีโอเทปไปไหมนะครับพยายามพับให้มันได้พอดีกันนะครับแล้วก็ลองเอาไอ้ที่เราเอาอะไรไปยัดตรงนี้ออกแล้วลองค่อยๆปิดฝาดูนะครับถ้ามันปิดแนบสนิทอย่างนี้ได้ก็
น่าจะใช้ได้กรอได้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาสภาพนี้ครับไปเข้าเครื่องกรอเลยนะครับแล้วเราก็เปิดฝาเครื่องกรอนะครับแล้วก็ใช้ม้วนวิดีโอที่เราใช้ทิชชู่นะครับทับไว้ตั้งแต่แรกนะครับเข้าเครื่องกรอหันด้านให้ถูกนะครับมันจะมีเขียนบอกอยู่ว่าให้เอาด้านนี้หงายขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็กดลงไปครับคอยเช็คด้วยนะครับว่ามันกรอหรือยังถ้ามันกรอได้มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับแล้วก็กรอมันไปเรื่อยๆนะครับจนหมดหน้ากรอจนหมดหน้าแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันเราจะหงายฝาวิดีโอขึ้นมานะครับแล้วมาดูกันนะครับว่ามันมีคราบไหมนี่เห็นไหมครับมันก็จะมีคราบดำๆคราบราอะไรที่มันติดอยู่บนเส้นเทปนะครับแนะนำว่าให้กรอยแบบนี้ครับสัก 2-3 เที่ยวนะครับยิ่งทำมากๆก็ยิ่งดีนะครับมันก็ยิ่งทำให้ความสกปรกที่มันฝังอยู่ในเนื้อเทปเนี่ยหลุดออกมาได้ดีขึ้นเวลาเอาไปเล่นในม้วนเอาไปเล่นในเครื่องเล่นเทปเนี่ยก็จะใสภาพมันจะใสขึ้นทั้งภาพและเสียงเลยนะครับดีกว่าไปทำความสะอาดแค่หัวอ่านอย่างเดียวแล้วก็เป็นการถนอมหัวอ่านเครื่องเล่นวิดีโอเทปได้ด้วยนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ในการบำรุงรักษาม้วนวิดีโอเทปแบบง่ายๆได้นะครับ